ซ้ายน่ะตัวของบนมันมีไข่ซึ่งมีไข่กระตุยฮะปลาไข่มันประมาณข้าวครับกับข้าวตกปลาหน้าลมนี้เราไม่ได้ออกไปไกลครับลมมันแรงข้าวครับกับข้าวตกปลาหน้าลมนี้เราไม่ได้ออกไปไกลครับลมมันแรงเอาไว้ต่อเนื่องไว้เอามั่งไว้อยู่บ่อะอยู่บ่เดี๋ยวหันได้3มา1โอเคงามมันตัวบนใหญ่ปานไหนเนาะฟังทางหุ่นทางตัวงามบ่ฟังทางน้ำได้หรอกตัวงาม
ใครเนาะมาลงแต่เขามารอบแรกเขาได้เขาแม่นบอกเออเออได้มันช่วงให้น้ำมันขึ้นหลายๆมันยังเขายังไปพูนทางเจ้าเขาออกไปหลอมไปตอนนี้คุณแล้วอันนี้พัดกับพัดไปคุณเด้สี่เองคือว่ามาตกปลาเนี่ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย3 กิโลได้บ่3 กิโลโอ้ยเขาพร้อมเลยดิโอ้ยลอยเหลวเลยวะอีเฮ้ยจ๋าตอนเนื่องเจ้าอยู่บ่โอ้ยปลานินครับปลานินโอ้ยไงลังกองนี่มาตัดออกได้คลิปอ่ะเออโจ๊ะครับไอ้โจ๊ะหลอกดังจริงจังมา3 โลสองกิโอ้ยเก๋าเอ้ยเก๋าข้างหน้าตกปลาเป็นไหมครับข้างหน้าตกปลาเป็นไหมนี่เพิ่นก็จับปากสันดอกจะไปจับแก้มฮะแอนบ่มาท่านดินซื้อบ่เออเพิ่นก็เศร้าปากตอนที่แรกสันดอกไปจับแก้มมันสิตับเลยใส่เลือดได้ว่ามาบอกนะเออเอาเลือดชั่วๆมันออกมั่งนะเตี้ยเออแลนเขาแลนออกแล้วเป็นยังปลาเก๋านี่โอ้โอ้โอ้ยปล่อยมันซะนี่มีใครบ่ปล่อยบ่มันมีใครเลยให้มันออกลูกแพร่หลานซะโอ้ทายเกลือเนาะบ่ย่างคือยังปลานิ่นไหมกาดครับสนุกหาปลากับข้าวเฮ้ยดอกนี่อีจังวะจังวะจังวะอืมมาแล้วโอ้ยปลาเก๋าเว้ยโอ้ยอย่างเงี้ยนะฮะอันนู้นอะไรไหนเฮ้ยอันนี้ของแท้เว้ยอันนู้นของแท้ตลาดไอ้เก๋าจุดฟ้ากำลังจุดฟ้าเดี๋ยวเราถ่ายแล้วเดี๋ยวเราถ่ายแล้วเราก็จะปล่อยนะครับขังเป็นลูกพี่บอกว่าลอยสายโอ้ยมือสั่นปลาตายซะเนาะไปดินี่แหละกินกันไม่ลงจ้าสู่เขาบ้านเขามันแหละฝ่ามือเลยว่ะอยู่ว่ะแม่300,000ตัวนี้เรามันของแท้อาจจะเข้าไปจ่ายอยู่เอาไอ้นั่นดิโสมในเฮาดิคือว่ากินก็แซ่บว่ะเด็ดกล้าไปดิเพราะไอ้กบก็เดียวกับข้าวครับกับข้า